วัสดีค่ะกินแซ่บแบบบ้านๆกับอีนางไล่จ้ามื้อนี้กินอยู่ในบ้านเด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกจ้ะแสงก็สิเป็นแบบอึมครึมในจักหน่อยจ้าแสงอาจจะบ่พอนะจ้ามาพี่น้องตำบักฮุงเผ็ดคือเก่าจ้ะได้แซลมอนมานำพี่น้องแซลมอนตอนใหญ่ๆเหี้ยมาพักสลัดพักขาคือเกาพี่น้องฉากหลังกับสิประมาณนี้จ้ะเอาผ้าพันคอมาตกแต่งเอามาฝนตกจ้ะตกแต่มื้อวานแหละตกได้2-3 มื้อแหละช่วงบ่ายๆมามันตกเลยแต่มื้อนี้น่ะตกมืดพี่น้องเป็นตะแซ่บแท้ละมุนมากจุ่มน้ำปลาแดกเลยจ้ะหวานมันปลาคารอบนี้ต้องระวังนะจ๊ะน้ำกินในบ้านกันสิมียุ่งพี่น้องยุ่งหลายตอนใหญ่ๆบักเอฟอ่อนคัก
ก็จะมีเสียงรถผ่านในเด้อพี่น้องยุ่งกัดต่อให้กินในบ้านมันก็สิมีแมงวันคือเก่าพี่น้องตามธรรมชาติของบ้านนอกบ้านนาถ้าบ่กินในห้องโพดขี่เร็วโอ้ยแมงวันนี่ก็ได้บักพริกรอบนี้บ่ค่อยเผ็ดยุ่งกัดรถเป็นสีได้หลายมือนี่
อืมเอาซอนมาซื่อๆบ่สด เดี๋ยวสิสงสัยอีก เอามาไปสละบ่เทื่อได้สดเทื่ออยากสดยุ่งพี่น้องเต็มปากเต็มคำรสลายอีหลีวันหยุดน้ำแหละพี่น้อง กว่าสิบ่ได้ไปทุ่งนานะฝนมันตก
เสียงอึงหรือกบนะบ้านนี้อิ่มอิ่มแอแล่จ้าพี่น้องกินลายกระเรียนเนาะ โดนกินเถื่อจ้ะกินดูบ่ไหวพี่น้องกินแรกๆมันก็แซ่บอยู่พอกินไปกินมามันก็จะเรียน แต่ภูมิมากเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้อีนางก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าพอกันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ด้วยจ้าสวัสดีจ้า